รับมือ 2 วันนี้ฝนมากที่สุดและพีคที่สุด 6-7 เมษายน บริเวณประเทศไทยจะเกิดพายุฤดูร้อนกระทบบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ถัดไปคือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และเมื่อมีฝนเกิดขึ้นจะมีลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมทั้งลูกเห็บตก ช่วงสงกรานต์จะมีฝนตกลมกระโชกแรงฉลองวันสงกรานต์เกิดขึ้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่